บอกว่าลมพายุกล้าพี่น้องรู้ไหมว่าลมพายุกล้าพัดไปที่ไหนเนี่ยมันถอนรากถอนโคนบางอย่างออกไปจากชีวิตของท่านพี่น้องที่ไหนที่มีลมพายุพัดมานะครับปัญหารากลึกความยากจนความทุกข์ใจความขมขื่นที่มันฝังอยู่บนชีวิตของท่านนะครับมันจะถูกถอนออกไปหมดถ้าพระวิญญาณพัดไปที่ไหนนะครับลมพายุกล้าจะถอนสิ่งที่ท่านไม่ต้องการออกไปพระองค์จะถอนปัญหารากลึกที่มันฝังรากอยู่บนชีวิตของท่านออกไปจนหมดถ้าพระวิญญาณเสด็จไปที่ไหนนะครับพระองค์จะไปพร้อมฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์จะไปพร้อมบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์ทรงมี